ท่านติณฑานกล่าวถึงความเงียบเอาไว้ว่าความเงียบคือประตูบานแรกสู่ความสงบสันติความเงียบไม่ใช่เพียงภาวะไร้เสียงจากภายนอกเท่านั้นแต่ความหมายที่แท้จริงของความเงียบคือการหยุดเสียงคอยรบกวนจิตใจของเราการทำเช่นนี้ได้จะทำให้เราได้ยินเสียงอันอัศจรรย์แห่งชีวิตคุณผู้ฟังครับมันเป็นเรื่องยากที่คนในสังคมสมัยนี้จะมีเวลาอยู่กับความเงียบเพราะผู้คนจะชอบอยู่ในที่มีเสียงคึกคักคลื้นเครงเป็นส่วนใหญ่โดยหารู้ไม่ว่ามลพิษทางเสียงนั้นมีผลกระทบต่อสมองในส่วนของระบบความจำสมาธิความสนใจและการคิดคำนวณโดยตรงเสียงต่างๆมีผลกระทบที่ชัดเจนต่อสมองการที่เราได้รับเสียงดังต่อเนื่องเป็นเวลานานๆมันจะทำให้สมองของเราปล่อยฮอร์โมนความเครียดออกมาในระดับสูงเสียงต่างๆทำให้มนุษย์เกิดความเครียดและสามารถเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ในทางกลับกันความเงียบสงบจะส่งผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงความเงียบทำให้คนเราเข้าถึงบุคลิกของตัวเองและเข้าใจตัวเองได้มากที่สุดเมื่อเราได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันจะทำให้ความคิดของเราวอกแวกขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเราอยู่ในความเงียบมันจะทำให้เรามีสติและสามารถประมวลผลสิ่งต่างๆได้มากกว่ามันจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยคำสอนของปราชญ์ในป่าลึกกล่าวเอาไว้ว่าความเงียบเป็นกุญแจสู่การเข้าใจโลกและตัวคุณเองเมื่อคุณเงียบคุณสามารถได้ยินเสียงโลกรอบๆตัวคุณสามารถได้ยินเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วในสายลมและเสียงความคิดของคุณเองเมื่อคุณเงียบคุณจะได้ยินเสียงของปัญญาภายในของคุณในความเงียบนั้นคุณจะพบตัวตนที่แท้จริงและเชื่อมต่อกับโลกอย่างลึกซึ้งในความเงียบนั้นคุณสามารถถามคำถามได้และคำตอบในความเงียบจะมาจากภายในตัวคุณมันคือสัญชาตญาณและสติปัญญาภายในของคุณบางครั้งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สามารถเรียนรู้ได้จากการเงียบและการฟังบางครั้งของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ใครสักคนได้คือการฟังโดยไม่ตัดสินหรือขัดจังหวะและบางครั้งคำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสามารถพบได้ในความเงียบความเงียบไม่ได้หมายถึงการอยู่โดยไม่พูดอะไรสักคำแต่ความเงียบในที่นี้หมายถึงการไม่พูดอะไรโดยไม่มีเหตุผลอันมีค่ามันหมายถึงการพูดเฉพาะเมื่อจำเป็นหรือมีค่าคนที่เงียบที่สุดไม่ใช่คนไม่ฉลาดแต่พวกเขาอาจเป็นคนที่ฉลาดที่สุดก็ได้ถ้าเรามองผ่านๆคนที่เสียงดังที่สุดจะกลายเป็นคนที่ดูฉลาดโดยอัตโนมัติแต่ถ้าว่าแท้จริงแล้วคนที่ฉลาดและทำงานได้ดีกว่าคือคนเงียบเพราะคนเงียบจะมีสติมากกว่าและควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคนเงียบส่วนใหญ่จะรู้ว่าช่วงไหนต้องพูดและช่วงไหนต้องฟังซึ่งการฟังของพวกเขาไม่ใช่การฟังเฉยๆแต่เป็นการเก็บข้อมูลการเรียนรู้การวิเคราะห์และต่อยอดข้อมูลนั้นๆว่ากันว่าคนที่เงียบจะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกได้ง่ายกว่าคนไม่เงียบเพราะว่าพวกเขาจะได้ยินในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยินความเงียบจะทำให้คาดเดาไม่ได้และอ่านยากมันจะทำให้คุณดูมีพลังมากขึ้นคุณจะเรียนรู้จากคนอื่นถ้าคุณเงียบคุณมักจะฟังและสังเกตคนอื่นคุณจะสามารถสังเกตคนโกหกและมองทะลุเจตนาที่แท้จริงของผู้คนได้เมื่อคุณเงียบคุณมีโอกาสอ่านภาษากายของใครบางคนและดูว่าตรงกับคำพูดที่พวกเขาพูดออกมาหรือไม่เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะสามารถเริ่มสังเกตเห็นแนวโน้มและสามารถอ่านผู้คนได้จากการสังเกตไม่กี่อย่างพลังในการอ่านใครบางคนเป็นทักษะที่ทรงพลังคุณสามารถเรียนรู้ได้โดยการเงียบคำพูดเมื่อคุณพูดออกไปแล้วคุณไม่สามารถนำมันกลับมาได้คุณคงไม่ต้องการพูดอะไรที่จะทำให้คนอื่นเสียใจความเงียบจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการช่วยควบคุมตนเองบางครั้งหัวหน้างานอาจทำไม่ดีกับคุณทำให้คุณอยากโต้กลับในขณะที่คุณได้ฟาดกลับนั้นมันอาจทำให้คุณรู้สึกสะใจทันทีที่ได้ฟาดกลับแต่ทว่ามันก็ไม่คุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายในอนาคตการทำตามอารมณ์โดยขาดการยั้งคิดรังแต่จะทำให้ชีวิตคุณพังพินาศ
คุณต้องใจเย็นๆและใช้ความเงียบควบคุมตัวเองให้ได้ การเงียบจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อคุณเป็นผู้ฟังที่ดีผู้คนจะชอบคุยกับคุณ หากคุณสบายใจที่จะพูดน้อยลงและฟังมากขึ้น คุณจะดูมีเสน่ห์มากขึ้น ความเงียบเป็นเครื่องมือการเจรจาต่อรองที่ดี หากคุณสบายใจกับความเงียบได้ คุณจะมีความได้เปรียบในการเจรจาต่อรอง คุณจะสามารถใช้ความเงียบเพื่อวางแผนว่าคุณจะต้องการพูดอะไรต่อไป ปัญหาส่วนใหญ่ของมนุษย์ที่มีกับตัวเองคือปัญหาในการพูดในสิ่งที่ยังไม่พร้อมที่จะพูดออกมา เราพยายามทำให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่ พยายามพูดดูถูกคนอื่นเพื่อทำให้ตัวเองมีคุณค่าและทำให้คนอื่นมองว่าตัวเองสำคัญ แต่คุณเคยคิดถึงความสำคัญของความเงียบไหม คุณเคยคิดไหมว่าทำไมคนเราถึงมีสองหูหนึ่งปากที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าธรรมชาติต้องการบอกว่าคนเราควรจะฟังมากกว่าพูด คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อใดที่ต้องพูดและเมื่อใดที่ต้องเงียบ แม้ว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมหลายๆสถานการณ์ได้ แต่คุณต้องควบคุมชีวิตของคุณเองได้ คุณต้องสงบสติอารมณ์ ความเงียบของคุณสามารถทำลายความมั่นใจของคนอื่นได้ และความเงียบของคุณก็สามารถสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้ คุณคงเคยได้ยินคำพูดยอดนิยมที่ว่าความเงียบเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนโง่ การปล่อยให้คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณในขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับตัวเอง มันคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง บางสถานการณ์การเงียบอาจมีประโยชน์มากกว่าที่เราคาดคิด คนเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง การยอมรับตัวเองว่าไม่รู้เสียบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร แต่การพยายามพูดแบบไม่ค่อยรู้อะไรอาจเป็นการโชว์โง่ก็ได้ บางครั้งการเงียบก็เป็นการให้คำปรึกษาและเป็นการปลอบใจได้ดีที่สุด เวลามีใครมาระบายความเครียดหรือความไม่สบายใจให้คุณฟัง การเงียบฟังอย่างตั้งใจแม้ไม่มีคำพูดใด มันจะทำให้สมองและร่างกายของคนที่ไม่สบายใจได้พัก มันจะทำให้พวกเขาคลายเครียดลงได้ ที่สุดแล้ว ความเงียบจะไม่ผูกมัดคุณกับสิ่งใด มันจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความเงียบยังสามารถเป็นพันธมิตรที่ดีในการรู้จักคุณดีขึ้น เมื่อคุณคิดว่าไม่มีทางออกให้กับปัญหา ให้ลองใช้ความสงบและความเงียบช่วงเวลาสั้นๆที่สงบสติอารมณ์ มันจะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาทั้งหมดในชีวิตคุณล้วนมีทางออก ความเงียบมีข้อดีมากกว่าที่คุณคิด ลองเริ่มฝึกฝนค้นหาความผาสุกทางจิตใจและอารมณ์ด้วยความเงียบ มันจะทำให้คุณพบเจอกับชีวิตในแง่ดีมากขึ้น ลองนั่งหลับตาแล้วหายใจลึกๆสงบอารมณ์ของคุณ แล้วคุณจะเห็นว่าโลกรอบๆตัวคุณเปลี่ยนไปอย่างไร ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ